ีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Lock You นะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์ฟิลนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมานำเสนอเพลง Falling Slowly นะครับเพลงประกอบหนังเรื่อง Once สำหรับกีตาร์ก็เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะครับสำหรับท่อนอินโทรเนี่ยนะครับเริ่มจากคอร์ดแรกเนี่ยจะเป็นคอร์ด C เลยนะครับนะฮะส่วนคอร์ดที่2เนี่ยจะเป็นคอร์ด F นะครับแต่ว่าเราจะเริ่มจากสายที่4ก็คือจะกดแค่เฉพาะเฟทที่3สาย4นะครับคือตัว F นะครับตัว A ก็คือสาย3นะครับเฟทที่2แล้วก็ตัว C นะครับเฟทที่1สาย2อย่างนี้นะครับครับก็จะไม่ได้เล่นเต็มคอร์ดนะครับจะเล่นแค่เฉพาะนี้นะครับสำหรับมือขวานะครับเบสนี่จะเป็นตัว C สาย5นะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับแล้วก็นิ้วกลางเนี่ยเราก็จะเล่นตัว C เฟทที่1สาย2นะครับพร้อมกันอย่างนี้นะครับแล้วก็แทรกนิ้วชี้เข้ามาเล่นตัว G นะครับทีนี้โน้ตต่อไปเนี่ยเราจะใช้นิ้วก้อยนะครับกดที่ตัว D ใช้นิ้วกลางเล่นนะครับกลับไปนิ้วชี้แล้วก็ทีนี้จะเป็นตัว E นะครับสาย1นะครับแล้วก็กลับมา G ใหม่แล้วก็ D ตรงสาย2นะครับแล้วก็กลับมา G ใหม่นะครับพอมาคอร์ด F นะครับเบสเราจะไปใช้สาย4แทนก็คือตัว F ตรงเฟรตที่3สาย4นะครับเริ่มด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับเล่นคู่กันอย่างนี้นะครับสาย2กับสาย4นะครับตามด้วยนิ้วชี้นะครับแล้วก็ตัว D สาย2เฟรตที่3นะครับใช้นิ้วกลางเล่นกลับไป G นะครับแล้วก็โน้ตตัวนี้จะเป็นตัว F นะครับสาย1เฟรตที่1ใช้นิ้วนางเล่นนะครับกลับไป G นะครับแล้วก็เป็น E สาย1สายเปล่านะครับแล้วก็กลับมา G ครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังอีกรอบนึงนะครับพอเล่น2คอร์ดรวมกันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นไงกันบ้างครับกับเพลง Falling Slowly นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับพบกับ Lock You ได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะครับสำหรับชั่วโมงนี้ผมอาจารย์ฟิวขอลาไปก่อนสวัสดีครับ